คุณที่คอยเคียงข้างเป็นเพื่อนร่วมทางที่แสนดีสุขทุกข์ก็ยังมีเธอเดินจับมือฉันเสมอเมื่อคิดถึงวันข้างหน้าใจก็ล้าแรงฝันทันทีเฝ้าคิดที่หมอให้ผมไปทะเลครับผมไปมาจริงๆนะครับหมอผมไม่เคยคิดว่าผมจะอยากนั่งดูพระอาทิตย์เลยครับแต่หมอบอกให้ผมลองยอมรับวางจากน้อยบนน้ำช่วยตัวหาแน่เด้อเปล่าที่เคยแลกเบอร์อยากให้เธอเบิ่งแย่ดูว่าคุณบอกพอแต่ยามท้อยามแพ้โปรดรวมความเข้มแข็งทน สวัสดีครับเราอยู่ที่ริมทะเลหาดนางรองนะครับผมบรรยากาศริมทะเลหาดนางรองบรรยากาศริมทะเลมาเดินเที่ยวดูครับผมดีครับผมนู่นที่จอดรถเยอะแยะครับผมเพื่อสู่สุดที่จอดรถข้างบนภูเขาครับผมนี่เป็นริมทะเลสวยครับสีฟ้าคามมาเลยทะเลสวยครับคนก็เยอะบรรยากาศริมทะเลการริมทะเลหาดนางรองครับผมคือคนมากไม่ค่อยเยอะครับคนไม่ค่อยเยอะวันนี้ในหาดครับผมหาดนางรองครับผมรถจอดกันคนนั่งกันเยอะแยะเลยครับเป็นการล่มไม้ล่มลื่นดีครับส่วนร้านค้าจะอยู่ข้างบนครับผมข้างบนจะมีร้านค้าครับเยอะแยะห้องน้ำจะอยู่ฝั่งโน้นครับผมนี่จะเป็นที่จอดรถบนถนนครับผมนี่เป็นร้านค้าใต้ต้นสนครับผมเพื่อนๆหาดนางรองมีทั้งหาดนางรองหาดนางลำครับผมคนบ่ค่อยหลายมาเลยครับผมบรรยากาศเย็นสบายครับผมมากับแฟน2 คนนะครับชมบรรยากาศที่หาดเงียบดีครับผมบ่ค่อยมีคนพุ่นผ่านดีบรรยากาศดีครับผมเพื่อนๆสู่สุขครับผมทะเลสวยเขียวดีครับบรรยากาศริมทะเลเขียวช่ำๆเลยการริมทะเลครับผมเขียวดีล่มลื่นดีครับผมคนก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันเยอะแยะมากมายครับผมนี่ผมนั่งกินกับข้าวกาแฟครับผมเขาซื้อเตรียมมาครับโต๊ะแคมปิ้งครับผมเต่าผู้แก่เพื่อพามาพักผ่อนกันครับผมริมทะเลร่มเย็นสบายครับบรรยากาศครับผมข้างบนจะเป็นลานจอดเป็นเขาครับผมนู่นคน
ไม่ค่อยเยอะครับ คนเงียบๆคืนแห้งอยู่ครับเพื่อนคืนกำลังสัดสาครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้คลิปหน้าเจอ